วันนี้เรามาทานปลาทูกันนะคะคุณแม่ว้าวใช่ของผมนะครับวันนี้แมรี่อดนะครับแมรี่ก็อยากทานไม่เลยนะครับของผมคนเดียวลาก่อนแล้วนะครับคุณแม่ทานพรุ่งนี้นะครับ